ครับผมเราก็จะมาเฟิร์สไฟล์ให้นกอินทรีนะครับผมปีก2 เมตร 10นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมเสียบแบตเตอรี่แล้วเทสกันครับฝั่งนี้จะพยายามไม่บินไปนะครับเพราะว่ามีแสงแดดนะครับผมนี่ผมเอาฟังบอกว่าอย่าบินไปแสงแดดเนาะก็บินจิวๆนะครับประมาณนี้ครับผมคันเร่ง30-40% 50%แล้วแต่เรานะครับโอเคครับจะบินแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเซฟแบตเอาไว้เฟิร์สลำอื่นด้วยครับก็ประมาณนี้นะครับโอ้ยลมก็ประมาณนี้นะครับผมไปเรียบร้อยครับ